and gentlemen, Pattaya City, welcome all distinguished guests to the Thailand Food Therapy Festival and Thai Street Gold Star Project 2026.ได้เลยนะจ๊ะดอกน้อยเดียวเลย บอกว่าโอ๊ตก็ให้ไส้ทำๆเหมือนกันนะกระหม่อมนะมีไก่ด้วยนะได้เลยครับผมได้ครับОй, извините.ยำไปแล้วมียำข้าวทอดครับผมНу, а ты детский тип же.
แรกลำเนื้อมันก็ยุ่งเลยจ้าเราเช่าที่ก็